สวัสดีเพื่อนนักผจญภัยชาว LMC ทุกคน คลิปวิดีโอนี้จะพูดถึง Master Skill 3 ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟหลักเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โดยผมจะทำการสอนวิธีการบิวตัวละครอย่างกระชับ เพื่อนๆคนไหนตามไม่ทันสามารถพอสแล้วทำตามได้เลยครับ สำหรับขอบเขตเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้จะพูดถึงความสามารถของ Master Skill 3 อย่างย่อหลังจากถูกเนิร์ฟมาแล้ว สแตทที่ควรอัพของสวมใส่และเมมโมรีที่แนะนำแนวทางการอัพสกิลการวางสกิลในช่องออโต้ที่คุ้มค่าที่สุดและแรงที่สุดและแนวทางในการอัพรูนที่ผมไปค้นคว้ามาครับสรุป Master Skill 3 อย่างย่อหลังถูกเนิร์ฟ Master Skill 3 หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Interstellar Raid Interstellar Raid จะสร้างวงเวทขนาดใหญ่ที่ปล่อยอุกกาบาตลงมาต่อเนื่องทุกๆ 0.3 วินาทีโดยอุกกาบาตที่ตกลงมานั้นจะสุ่ม4ธาตุหลักได้แก่ดินน้ำลมและไฟมีระยะเวลาพื้นฐานอยู่ที่6วินาทีคูลดาวน์แปรผันอยู่ที่15วินาทีเวลาร่ายแปรผัน12วินาทีระยะร่ายอยู่ที่8เมตรสามารถใช้ Invisible Space เพื่อเพิ่มระยะร่ายได้นอกจากการทำดาเมจ Interstellar Raid ยังมีความสามารถอีก2อย่างก็คือความสามารถที่1การดูดศัตรูทุกคนในขอบเขตของวงแหวนเวทเข้ามายังจุดศูนย์กลางของวงโดยการดูดนี้จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวคือตอนที่ไล่สกิลความสามารถที่2 Interstellar Raid สามารถไล่บนแลนได้และขณะที่ Interstellar Raid ทำงานจะทำการลบแลนHell Plant และ Trap ทุกอันในระยะขอบเขตของวงสกิลอย่างต่อเนื่องทุกๆ 0.3 วินาทีจนกว่า Interstellar Raid จะหายไปพาสซีฟแรก On Nature Aging เมื่อ Interstellar Raid โจมตีโดนศัตรูมีโอกาส 30% ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติเผาไหม้แช่แข็งมึนงงหรือเลือดออกและทำให้ Interstellar Raid ทำดาเมจต่อเป้าหมายที่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น 30% พาสซีฟที่2 Windbreath Purification เพิ่มระยะเวลาของ Interstellar Raid 3 วินาทีและลดระยะเวลาดีเลย์หลังไล่สกิลของสกิลโจมตี AOE ทุกสกิลลง2 วินาทีพาสซีฟสุดท้าย Starglow Resonance เมื่อไล่สกิลโจมตี LE ใดๆก็ตามจะสร้าง Interstellar Raid ขนาดเล็กลงจำนวน10ลูกบนสกิลโจมตี AOE นั้นด้วยโดยธาตุของ Interstellar Raid ขนาดเล็กจะขึ้นอยู่กับธาตุของสกิลโจมตี LE ที่ใช้จะมีคูลดาวน์อยู่ที่3 วินาทีโดยจะนับคูลดาวน์แยกกันในแต่ละธาตุ Interstellar Raid ขนาดเล็กนี้ไม่สามารถดูดศัตรูไล่บนแลนหรือลบแลน Hell Plant และ Trap ได้ต่อมาจะพูดถึงการอัพสเตตัสของตัวละครนะครับผมแนะนำให้อัพค่าอินและลักให้เต็ม99ก่อนเลยครับจากนั้นให้ลงค่าเด็กจนกว่าไล่ Interstellar Raid แบบไร้หลอดได้โดยปกติไร้หลอดคือการที่ระยะเวลาไล่น้อยกว่า 0.6 วินาทีครับเพื่อนๆทุกคนสามารถชี้ที่ตัวสกิลเพื่อดูระยะเวลาไล่ที่เหลือได้ตลอดครับหลังจากนั้นค่าสเตตัสที่เหลือให้เอาไปลงค่าสเตรนท์หรือเด็กเพิ่มเติมเพื่อให้ก๊าซซานูเบียหาร12ลงตัวจะทำให้ดาเมจสูงขึ้นอีกครับคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยคาถาอันไหนดีกว่ากันระหว่างคาถา LE กับคาถาวิสาสดีก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าถ้าเปลี่ยนจากคาถาวิสาสดีที่เราใช้กันเป็นประจำเป็นคาถา LE เราจะเสียหรือได้ค่าอะไรเพิ่มขึ้นบ้างโดยผมจะเปรียบเทียบที่คาถาบวก15เท่ากันนะครับค่าที่เสียไปได้แก่ค่าลดไร่แปรผัน 15% ค่าเจาะเวท 38% ค่า MATK 35% ค่า M Damage 9% และค่า INT 8หน่วยค่าที่ได้เพิ่มขึ้นโจมตีด้วยธาตุดินน้ำลมและไฟแรงขึ้น 10% ดาเมจสกิลโจมตี AOE แรงขึ้น 60% และค่าเด็ก10หน่วยผลการทดสอบคาถา AE บวก15ทำดาเมจได้ดีกว่าคาถาวิสาสดีอยู่ที่ประมาณ 27% โดยมีข้อแม้คือเราจะต้องแก้ค่าเจาะเกราะเวทและค่าลดไร่ให้ได้ตามคอนเทนต์ที่เราต้องการเล่นโดยค่าเจาะเกราะเวทที่ผมแนะนำสำหรับการลงดันเจียนคือ 171%และค่าเจาะเกราะเวทที่ผมแนะนำสำหรับการเล่น PVP คือ 221%วิธีการแก้ค่าเจาะเวทที่ผมแนะนำคือการย้ายเมมโมรีแถวที่1จาก MATK เป็นเจาะเกราะเวท
ส่วนการแก้ไขค่าลดไร่ที่ผมแนะนำคือการหาออฟแมวแถวที่ 3 ในส่วนเกราะและอาวุธหลักให้ได้ขั้นสูงและการรีออฟแมวหาค่าเด็กครับของสวมใส่ในเซตลงดันเจียนที่ผมแนะนำของสวมใส่ในเซต PVP ที่ผมแนะนำเมมโมรีที่แนะนำคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยอีกคำถามหนึ่งเราจะเซตสกิลช่องออโต้ยังไงดีให้มีประสิทธิภาพสูงสุดหลังจากใช้เวลาวิจัยมานานพอสมควรและการทดสอบหลายๆครั้งผมได้ข้อสรุปว่าการที่จะรีดประสิทธิภาพของสกิลให้ออกมาได้สูงที่สุดนั้นการเซตสกิลช่องออโต้แบบใช้เพียงแค่3ธาตุรีดดาเมจออกมาได้ดีกว่าและมีความคล่องตัวในการเล่นมากกว่าโดยขอยกเครดิตในไอเดียการเล่นแบบนี้จากคุณซาลิสตาจากช่อง Discord หลักของ ROMC แนวทางการอัพสกิลในคลาสต่างๆมีดังนี้ครับผมจะเปิดผ่านแบบเร็วๆนะครับเพื่อนๆสามารถอัพสกิลตามภาพที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับแนวทางในการอัพมาสเตอร์สกิล 3สำหรับคนต้องการทยอยค่อยๆอัพสกิลผมแนะนำให้อัพตามภาพได้เลยครับแต่สุดท้ายต้องอัพเต็มทุกสกิลนะครับแนวทางในการตั้งสกิลช่องออโต้ผมแนะนำให้ใช้เมทิโอแค่เลเวล 2ครับเพื่อให้คูลดาวน์ของสกิลตรงกับคูลดาวน์ของอินเตอร์สเตลล่าเรทขนาดเล็กที่3วินาทีครับถ้าหากมีพระลดคูลดาวน์ให้เพิ่มเมทิโอเป็นเลเวล 4และถ้าหากมีทั้งพระและบาทแดนลดคูลดาวน์ให้เพิ่มเมทิโอเป็นเลเวล 7ครับต่อมาสกิลสเตรนมีคูลดาวน์ที่3วินาทีที่เลเวล 10อยู่แล้วสามารถอัพเต็มได้เลยโดยจะทำให้โอกาสปลดอาวุธและหมวกของสกิลนี้สูงขึ้นด้วยครับส่วน Lord of Vermilion นั้นแนะนำให้อัพเต็มเลเวล 20เหมือนกันครับแต่ว่าจะมีข้อควรระวังของสกิลนี้คือเราห้ามอัพรูนที่ลดดีเลย์หลังไร่สกิลเลยครับเพื่อให้ดีเลย์หลังไร่สกิลค้างอยู่ที่ 1.4 วินาทีถ้าหากน้อยกว่านี้การรวนสกิลจะมีปัญหาครับเพราะเวลามันจะเหลื่อมกันทำให้ดาเมจที่ได้นั้นลดลงการอัพรูนเพื่อนๆทุกคนสามารถอัพรูนตามลิสต์รายการที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโดยจะมีข้อระวังก็คือสกิลเมทิโอให้อัพไว้ที่เลเวล 2 4 หรือ 7ตามคูลดาวน์ที่เราลดได้จากเพื่อนร่วมทีมและห้ามอัพรูนที่ลดดีเลย์หลังไร่สกิลของสกิล Lord of Vermilion เลยนะครับและนี่ก็คือ Master Skill 3 อย่างย่อที่ผมสรุปมาให้เพื่อนๆทุกคนทำตามแบบง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้รบกวนกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปในอนาคตสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ